ตอนนั้นท้อเคยท้ออยู่แบบว่าเราจะหยุดดีไหมเพราะมันยากเกินมันเจ็บอ่ะแล้วแบบพอเลยขึ้นเวทีเล่นคนละคนเลยเหมือนแบบมีวิญญาณเข้ามามันดูเท่ระเบิดก็คือพอเราแบบส่งอีเมลอะไรเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าคุณได้รับการคัดเลือกละรอบนี้ใช่คุณต้องไปอเมริกาเตรียมตัวยังไงคุณพร้อมไหมตอนนั้นน่ะหนูแบบยังอึ้งไงวางตัวไม่ถูกเราแบบเราต้องทำยังไงต่อวะไม่แล้วเราคิดไหมว่าแบบฝีมือเราถึงแล้วยังวันนี้ ตอบไม่ถูกเลยแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวแบบอยากเปิดด้วยพลังแบบความร็อกหน่อยได้ไหมได้ก็วันนี้นะคะก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เข้าสู่บทสัมภาษณ์เนี่ยอยากจะบอกว่าโอ้โห first แบบว่าขอบคุณค่ะ congratulation ขอจับมือกับศิลปินคนดังจับเลยจับมือก่อนโอ้อยากจะบอกว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเด็กหญิงคนหนึ่งที่โชว์พลังความร็อกแล้วก็การเล่นกีตาร์อันดุดันเนี่ยบนเวทีใหญ่อย่างอเมริกาก็อต Talent ก็วันนี้ยินดีมากๆที่ได้เจอกับน้องเนเน่ยินดีเช่นกันซึ่งยอดวิวนี่ในต๊อกเนาะน่าจะเกือบ100 ล้านแล้วยังเกือบใกล้แล้วและคาดว่าไปถึงแน่นอนไปถึงแน่นอนหนูว่าไปถึงแน่นอนใช่ไหมคุณพ่อก็คิดว่าไปถึงแน่นอนก็วันนี้พี่ก็อยากจะชวนน้องเนี่ยมาคุยกันว่าเฮ้ยกว่าที่เราจะไปถึงแบบเวทีระดับนั้นเนี่ยช่วงชีวิตของเราหรือว่าแบบว่าแรงซัพพอร์ตจากครอบครัวเนี่ยการเดินทางของเราเนี่ยเป็นยังไงมาบ้างก็แรกๆเลยช่วงซัมเมอร์หนูจะแบบประมาณอายุ7 ขวบอะเนาะคือช่วงซัมเมอร์อะเขาอะมันจะให้เราอะลงทะเบียนชมรมแบบว่าเลือกวิชาการอย่างเช่นคอมพิวเตอร์คณิตอังกฤษอะไรอย่างนี้คือตอนแรกหนูไม่รู้จักดนตรีกีตาร์ก็ไม่รู้คืออะไรเบสก็ไม่รู้คืออะไรก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าดนตรีแล้วเพราะเราก็ไม่รู้จักว่าดนตรีมันก็เล่นไม่รู้มันเล่นยังไงอะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบตัดสินใจไปเลือกวิชาคอมพิวเตอร์ใช่มันดูเท่ใช่ไหมใช่มันดูเท่จะได้แบบรู้ทักษะการใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ต่างๆแล้วพอไปหาครูลงทะเบียนแต่เขาบอกว่ามันเต็มแล้วลูกก็เลยก็เลยเหลืออะไรบ้างถามครูเลยว่าเหลืออะไรบ้างครูก็บอกว่าตอนนี้อ่ะเหลือแต่ดนตรีก็ตามนั้นก็ไปที่ชมรมดนตรีแล้วนี่หนูถามครูว่าตอนนี้ยังเหลืออะไรหรือเปล่าคะครูบอกว่าเหลือกีตาร์เหลือกีตาร์ด้วยใช่แต่ว่ากีตาร์แรกๆจะเป็นกีตาร์โปร่งก่อนอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็เลยลองถามพ่อว่าหนูควรลองเรียนดูก่อนไหมเผื่ออาจจะสนุกก็ได้สนุกกว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้อะไรอย่างนี้พ่อก็ลองก็ได้แต่ทางโรงเรียนเขาบอกว่าเราต้องไปซื้อกีตาร์มาก่อนถึงจะมาเรียนได้ก็เลยจบแย่เลยไหมแย่ละคือพ่อหนูเป็นคุณพ่อหัวเราะแย่ละคือเริ่มแรกเขาบอกว่าเราต้องไปซื้อกีตาร์โปร่งอะคูสติกกีตาร์แล้วทีเนี้ยประเด็นคือหนูกับพ่อถามเลยว่ากีตาร์โปร่งคืออะไรแล้วพ่อรู้จักไหมตอนนั้นไม่รู้จักพ่อก็ไม่รู้จักกีตาร์โปร่งใช่ครับพ่อก็ไม่รู้จักกีตาร์โปร่งว่าคืออะไรคืออะไรกีตาร์ไฟฟ้าแบบไหนนี่ยังไม่รู้จักเลยจากสมัยนั้นแล้วพ่อก็บอกว่าต้องซื้อกีตาร์ผมก็ยังถามเขาเลยว่าแล้วไปซื้อจากตรงไหนสุดยอดเลยล่ะคือไม่รู้จักดนตรีจริงๆไม่รู้จักเลยเฮ้ยนี่เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเลยนะคะเนี่ยผมว่าติดลบด้วยซ้ำคุณพ่อแล้วคุณพ่อทำยังไงก็ไปหาซื้อไปซื้อได้ที่บิ๊กซีครับร้านแต่เราไปร้านเครื่องเขียนนี่ใช่ไหมเราไปร้านเครื่องเขียนมันร้านเครื่องเขียนบิ๊กซีมันมีไอ้กีตาร์โปร่งตัว1,000 กว่าบาทที่ว่าเขาใช้สำหรับขายให้นักเรียนแบบนั้นใช่ก็เห็นเป็นกีตาร์โปร่งก็ซื้อมาไม่ใช่รู้ว่าคืออะไรมันเป็นยังไงคอคดคองอใช่แต่ว่าแรกๆที่หนูไปเลือกคอมพิวเตอร์แล้วลงทะเบียนช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูตื่นสายจบเลยเฮ้ยแต่เขาเรียกว่านี่ไงได้โอกาสในการแบบค้นหาตัวเองอีกเส้นทางหนึ่งเนาะใช่แล้วทีเนี้ยเราก็ไปหาซื้อมาใช่ไหมก็กีตาร์โปร่งแล้วก็มาเรียนกับครูที่โรงเรียนต่างๆแล้วก็เล่นปุ๊บครูก็สอนคอร์ด easy ก่อน typical easy แบบว่าคอร์ด E minor C G D แน่รู้ซะด้วยนิดนึงก็เป็นคือพอเขาสอนใช่ไหมเล่นไปเรื่อย
ช้าๆก่อนจับให้มันแน่นพอสักผ่านไปสักแบบ3 วันอ่ะพ่อหนูอ่ะคุยกับหนูว่าแบบมันอึ้งอ่ะว่าแบบปกติอ่ะการเริ่มกีตาร์มันจะยากเพราะว่ามันเจ็บนิ้วใช่แล้วก็เด็กอยู่แถบมันกว้างใช่ไหมใช่แต่พ่อหนูบอกว่าอึ้งเพราะว่าหนูเล่นเป็นคอร์ดแบบจังหวะ ได้ ได้ เล เลย ยซึ่ง ขนลุก ใช่ซึ่งเพลงที่เขาสอนอ่ะหนูยังไม่รู้เลยนะเป็นเพลงอะไรแต่เขาบอกว่าที่ครูสอนอ่ะคือเพลงซอมบี้นั่นคือเพลงแรกของหนูใช่เฮ้ยเธอนี่มันมีความลิงก์นะจริงอ๋อเหรอใช่อ๋อเหมือนนิยายเลยใช่ไหมคะใช่แล้วทีเนี้ยก็ทีนี้ก็เล่นแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแต่ว่าแรกๆมันจะเพี้ยนไงเพราะว่าเราไม่ได้เรียนกับครูร้องเพลงอะไรเราเรียนกีตาร์เป็นหลักใช่เรียนกีตาร์เป็นหลักก่อนแล้วทีนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วพ่อบอกว่ารู้ไหมบอกว่าถ้ามีกีตาร์โปร่งก็ต้องมีกีตาร์ไฟฟ้าหรอแต่ตอนนั้นพ่อยังไม่รู้จักกีตาร์ไฟฟ้าเลยไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักเริ่มรู้จัก YouTube แล้วตอนนี้เริ่มใช่เพราะว่าหนูเรียนมาจาก YouTube อ๋อเอ้ยคุณครูคือ YouTube นี่เองใช่ก็คือเรียนในวิชาเรียนไปด้วยแล้วก็เรียนใน YouTube ไปด้วยใช่ไหมแบบแกะด้วยตัวเองแล้วก็เรียนด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้แต่ตอนนั้นมัน7 ขวบแปลว่าเราต้องแบบมีความชอบมันมากๆเลยนะที่แบบจะพยายามแบบฝึกอะไรเงี้ยคือเล่นปุ๊บหลงรักเลยพูดงี้ดีกว่าหลงรักแล้วซ้อมอย่างเดียวเธอไม่รู้สึกเจ็บนิ้วแบบนิ้วไม่ได้กดไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นท้อเคยท้ออยู่แบบว่าเราจะหยุดดีไหมเพราะมันยากเกินมันเจ็บอ่ะแล้วแบบเห็นคนแบบเล่นกีตาร์อะไรอย่างนี้แล้วแบบทำสำเร็จเพราะว่าเขาซ้อมนานแล้วแบบซ้อมแบบได้เยอะแล้วเราก็แบบมันเจ็บอะมันจะทำได้ไหมวะอะไรนี้แต่ก็เราก็แบบหลงรักมันอะเนาะชอบดนตรีเฉยเลยแบบก็เลยแบบเล่นไปเลยซ้อมไปเถอะลองอาจจะไปเรื่อยๆก็อาจจะได้ตอนนั้นที่เราเริ่มเรียนกีตาร์เนี่ยอยู่โรงเรียนอะไรนะคะโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวค่ะเป็นโรงเรียนไทยโรงเรียนเทศบาลเนาะใช่โรงเรียนรัฐอยู่เทศบาลบ้านบางเหนียวแล้วก็7 ขวบเรียนกีตาร์เรียนไปเสร็จปุ๊บแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าเฮ้ยอินหรือว่าชอบมันมากๆเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ตอนที่เริ่มเล่นเพลงซอมบี้เลยแบบใช่ช่วงแรกเลยหรอช่วงแรกเลยเล่นไปเรื่อยๆแล้วความในใจหนูนะมันดูเท่ระเบิดเท่ระเบิดด้วยระเบิดเป็นระเบิดมันหลงรักอ่ะก็เลยแบบเราคิดว่าไงว่าแบบเราควรเล่นเพลงอะไรต่อดีเพราะว่าแบบเราไล่แล้วเพลงหนึ่งเพลงซอมบี้ไงใช่แล้วก็เราอ่ะไปเห็นพวกคลิปแบบมีโซโล่ต่างๆอะไรนี้แล้วหนูรู้สึกว่าอยากอัพเลเวลแบบอัพไปเป็นสเต็ปอะไรอย่างนี้ก็และเพลงที่2ก็เป็นเพลงอะไรนะเพลง Hotel California โอ้ยน้องเล่นแต่เพลงที่แบบตัวเองยังไม่เกิดใช่ทีนี้เราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นในนู้นแล้วแหละเป็นไฟฟ้าแล้วแหละใช่อันนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วเริ่มยกระดับแล้วเป็นไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าก็หาซื้อก็ไม่เป็นเหมือนกันจริงหายากพ่อบอกว่าเจ็บหัวแล้วก็ไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้าที่มือสองที่ร้านที่อะไรก็เรียกร้านญี่ปุ่นมือสองของมือสองใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็คือแบบไม่ได้มีฐานะอะไรใช่ครับช่วงนั้นก็โควิดพอดีแล้วโควิดพอดีแต่ก็ยังแบบอยากซัพพอร์ตความฝันลูกใช่พอโควิดก็ไม่อยู่บ้านไม่แล้วพ่อไม่คิดหรอว่าแบบสิ่งที่น้องชอบมันจะไปต่อยอดได้จริงๆหรือเราซัพพอร์ตไปจะดีหรอหรือให้น้องไปตั้งใจเรียนอย่างเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแข่งกันคือแข่งเรียนแข่งเล่นดนตรีกันอยู่ตอนนั้นคือแข่งคิดแข่งกันอยู่ไอ้ใจจริงมันก็ไอ้เรียนนั่นแหละค่ะแต่มันแข่งมาแข่งกับดนตรีอยู่คือว่าอยากให้เรียนด้วยดนตรีด้วยเพื่อที่จะให้ไปเปิดหมวกพ่อเห็นใน YouTube ไอ้การเปิดหมวกของพวกนักดนตรีต่างประเทศที่ว่าไปนั่งเปิดกระเป๋าอะแล้วก็มันชอบพ่อก็คิดว่าไอ้น้องวันหนึ่งสมมติว่าทิปสัก200 บาทอย่างเงี้ยใช่ไหมเดือนหนึ่งถ้าว่าได้เล่น8 วันก็เท่ากับว่าเดือน1,600ใช่ไหม82 16 82 16แล้วเดือน1,600เท่ากับเขาเก็บได้เดือน1,600ผมก็คิดอย่างนั้นแหละปีหนึ่งเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่ว่าภูมิใจแล้วที่ลูกมีตังค์เก็บคิดอะไรอย่างเงี้ยคุยก็ไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรนะใช่ครับคิดแค่นี้คิดแค่ตามแบบที่ YouTube เขาเล่นกันผมชอบก็เปิดหมวกแบบนี้แล้วต่อมาก็ไปเปิดหมวกวันแรกก็ที่ตลาดนาคานี่เลยครับไปขอเขา
ขอเขาเปิดหมวกเอาพ่อไปขอให้ใช่ครับคือไอเดียเปิดหมวกนี่มาจากคุณพ่อใช่ไหมใช่ไอเดียมาจากคุณพ่อหมดแล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่เปิดหมวกครั้งแรก9 ปี9 ขวบตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้จักเปิดหมวกอะไรใช่ไหมไม่รู้เลยว่าเปิดหมวกคืออะไรตอนแรกๆหนูทำหนูนึกว่าเปิดอันนี้เหรอเปิดหมวกอันนี้เหรอถอดหมวกใช่ถอดหมวกเปิดให้ดูเลยแล้วพอเราไปวันแรกพอไปแบบเรางงไหมก็งงนะว่าแบบฉันไปยืนทำอะไรอยู่ที่ตลาดแล้วก็ต้องร้องเพลงเราอยู่จุดตรงกลางแบบอยู่ in front of audience แล้วหนูแบบมึงยืนทำอะไรวะเรามันอายเก็ตไหมแบบเหมือนเรายืนมาพรีเซนต์ให้แบบอะไรอย่างนี้อายมากแล้วมีคนดูไหมตอนนั้นช่วงนั้นก็มีนะมีเลยครับมีคนดูมีเลยแล้วพ่อบิวน้องยังไงให้แบบว่าเฮ้ยไปเถอะครับใช่ไปเรื่อยๆคือพ่อบิวใช่ไหมพยายามให้เขาดูไอ้นั่นแหละดู YouTube นั่นแหละว่านี่เราต้องไปทำกันอย่างนี้นะเราต้องไปกันอย่างนี้นะคือแปลว่าเขาเรียกว่าแรงผลักดันของผู้ปกครองหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเวลาที่เด็กยังเด็กๆอยู่เนี่ยเขาอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าต้องไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยพอไปคืนแรกน้องรู้สึกว่าน้องได้ถึงเท่าไหร่3-4 พันอ่ะมันเรื่อยๆไงพี่มันเยอะกว่าคนทำงานอีกนะใช่ครับน้องพ่อเนาะใช่ผมตกใจอ่ะเพราะผมคิดว่าคือแค่คืนละ200ใช่ไหมแต่ว่าช่วงนั้นเราเล่นวนไหมแบบ3 เพลงแล้ววนได้ไป3-4 เพลง3-4 เพลงก็เลยเล่นวนไปเรื่อยๆใช่คือแบบมันที่เราเล่นวนเพราะว่าแบบมันอาจจะมีคนแบบออเดียนซ์ใหม่หน้าใหม่อะไรนี้ก็แบบว่าคนเก่าก็เสร็จไปคนใหม่ก็มาดูแล้วก็เล่นเหมือนเดิมอะไรนี้วนไปเรื่อยๆแต่ว่าที่หนูเริ่มเล่นในโฮเทลแคลิฟอร์เนียมันมาจากอย่างนี้คือตอนนั้นน่ะหนูนั่งรถกับพ่อแม่นั่งแบบไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งนึงพ่อเปิดเรดิโอเปิดวิทยุพ่อหนูจะเปิดเพลงอะไรพวกแบบร็อกนั่นเลยยุคของพ่อเลยใช่อย่างเช่น Deep Purple Michael Jackson เมื่อก่อนพ่อหนูชอบ Michael Jackson มากแนวเพลงที่ชอบก็มาจากคุณพ่อนี่เองเนาะใช่คือตอนแรกหนูฟังไปเรื่อยๆเล่นในนี้แบบเหมือนพ่อก็เปิด AC/DC อะไรอย่างเงี้ย Back in Black Highway to Hell อะไรอย่างนี้ก็หนูรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผู้หญิงเล่นสไตล์ล็อกมันก็อาจจะได้นะมันอาจจะเท่นะมันจะเลิศนะก็เลยถามพ่อเลยขอพ่อก่อนว่าพ่อถ้าสมมุติลูกเล่นเพลงร็อกเพลงแบบที่พ่อเปิดมันจะเข้ากับลูกปะแล้วบอกว่าก็ลองดูเพราะพ่อก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนมาเล่นร็อกอะไรอย่างนี้ใช่ก็อาจจะมีน้อยหน่อยใช่แต่ก็นั่นแหละเพลงที่2ก็คือ Hotel California ส่วนเพลงที่3โซโล่มันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆก็พวกไมเชโรนาของเดอะนักอะไรอย่างนี้แล้วอยากรู้เรื่องแบบการฝึกร้องเพลงเพราะตอนแรกบอกว่าเล่นกีตาร์แล้วก็มีอาจารย์เป็น YouTube ผสมเข้าไปด้วยทีนี้อยากรู้ว่าแล้วจากตอนแรกที่เราร้องเพี้ยนเนี่ยเรามาทำยังไงให้เราแบบกลายเป็นแบบน้องร้องเพราะขึ้นมาก็คือหนูแอบร้องเพลงในห้องคนเดียวพ่อแม่ไม่อยู่คือแบบหนูร้องเพลงไปเลยอยากร้องก็เพลงอะไรก็ร้องไปเลยเหมือนพวกแบบร้องเพลงอะไรการ์ตูนนั่นแหละการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็ร้องเลยนี่พ่อแม่ก็แอบมาฟังแล้วทีเนี้ยพ่อแม่ก็บอกว่าเฮ้ยเราควรพาลูกไปเรียนร้องเพลงก่อนไหมอะไรนี้ก็เลยไปเรียนโรงเรียนยามาฮ่ายามาฮ่าเรียนร้องเพลงใช่คุณพ่อขอถามหน่อยคุณพ่อนี่แบบประกอบอาชีพอะไรคะเพราะว่ากำลังดูว่าแบบสิ่งที่เราต้องซัพพอร์ตเผื่อบางทีผู้ปกครองเขาฟังเนาะบางทีแบบสิ่งที่เราต้องซัพพอร์ตลูกเราเนี่ยคือมันก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่แบบบางครอบครัวอาจจะคิดว่ามันก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าคุณพ่อประกอบอาชีพอะไรแล้วก็แบบคิดว่าเราแบบเราซัพพอร์ตเรามีแรงซัพพอร์ตแบบไหนให้น้องอะไรเงี้ยพ่อทำงานโรงแรมครับในเครือถาวรเครือถาวรเป็นพนักงานประจำใช่ครับแล้วก็artisan ที่พ่อทำไปนะงานศิลปะใช่เกี่ยวกับปูนปั้นอะไรแบบนี้เดือนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่เดือน แต่ว่าตอนนั้นนะตอนที่ว่าน้องก็เปิดหมวกตอนนั้นยังไม่เรียนยามาแต่พอมีรายได้ขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ยเราก็ไปลุยเลยเพราะว่ามันมีทุนที่จะก็เอารายได้จากไปเรียนต่อก็ต่อยอดนะเนี่ยใช่แต่ว่าการที่ทำให้เด็ก9 ขวบ10 ขวบมาเข้าใจว่าแบบเราจะต้องมาแบบพยายามแล้วก็เปิดหมวกเอารายได้ตรงนี้ไปต่อยอดการเรียนต่อนี่เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นการสอนที่ง่ายหรือว่าน้องจะเข้าใจได้ง่ายขนาดนั้นมันมีวันที่น้องงอแงไม่อยากไปเปิดหมวกบ้างไหมคะใช่ไหมมีบ่อยครับโดนแฉจบแล้วฉันจบเลยช่วงนี้ก็เริ่มเยอะขึ้น
คือหมายถึงว่าช่วงก่อนเนี้ยนะเริ่มเยอะขึ้น เพราะว่าเขาอยู่กับดนตรีมานานใช่ไหมเขาการเปิดหมวกนี่เขาอย่างอย่าว่าแต่น้องก็เลยพ่อก็เหมือนกันบางทีก็ขี้เกียจไปเต็มคือประมาณเต็มแต่ด้วยความที่ว่าเรารักมันก็คือด้วยความอยากเห็นเขาเป็นไปถึงฝันน่ะก็เลยก็ต้องลุยกันเต็มที่ไม่ง่ายนะไม่ง่ายคุณแม่ก็ซัพพอร์ตตามไปตลอดนั่งคุณแม่ตามไปตลอดเวลาไปไหนก็4 คนไปด้วยกันรถคันนี้แล้วก็มีน้องอีกคนนึงน้องตัวเล็กเห็นอยู่มีน้องตัวเล็กนั่นแหละกำลังใจสุดกำลังใจใช่ไหมไม่ง่ายจริงๆก็รู้สึกว่าครอบครัวเป็นแรงสำคัญมากแล้วพอแบบโอเคเราเปิดหมวกอะไรไปเสร็จปุ๊บเปเห็นน้องได้ไปรายการซุปเปอร์10อันนี้แบบเหมือนมีความเป็นแบบจุดเปลี่ยนเล็กๆไหมหรือว่าคิดว่าอาจยังไม่เท่าไหร่ต่อความฝันของเราอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนนิดนึงนะเพราะว่าแบบเราได้ออกรายการซุปเปอร์10ก็ดังในระดับประเทศอยู่นะดังสำหรับเด็กจิ๋วๆที่แบบว่าโชว์ความสามารถอะไรนี้12เนาะตอนนั้นใช่12ใช่อันนั้นเราสมัครไปหรือว่ารายการเขามาเฟ้นหาคะมันก่อนนั้นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนก่อนนั้นน่ะมันจะเป็นรายการของวูดดี้มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่น้องเต้นในอะไรแดนมังกี้เมื่อก่อนสมัยแดนมังกี้ดังสมัยเปิดชอบแดนซ์มังกี้มากสมัยก่อนแดนมังกี้ดังเพราะว่าน้องเสียงเหมือนอะไรทุกอย่างเหมือนหมดแล้วก็มันจะไปโผล่ในโซเชียลใน TikTok ยอดของน้องพุ่งไปเป็นล้านแล้วทางวูดดี้ก็ติดต่อมานั่นแหละพอติดต่อมารุ่งเช้านัดสัก 2-3 วันอย่างเงี้ยก็บอกว่าให้ไปออกอากาศที่กรุงเทพปึ้มโควิดมาปุ๊บเลยปิดหมดอดจบใช่แต่ว่าทำรายการเป็นออนไลน์แต่ว่าซูมคออะไรอย่างนี้ใช่ก็หลังจากนั้นก็ไปซุปเปอร์10พอซุปเปอร์10ก็ไปยังปิดแมสกันอยู่เลยก็ยังอยู่ในช่วงนั้นเนาะฝันแรกก็ซุปเปอร์10เลยเราไปแล้วเราแบบตื่นเวทีปะตื่นอยู่นะเพราะว่ามันเป็นหนูไม่เคยออกรายการทีวีไงมันขนาดนี้แล้วแบบต้องบินไปกรุงเทพอ่ะมันก็คือในใจก็ภูมิใจแล้วนะมันขนาดนั้นน่ะอะไรนี้ใช่แต่ก็ต้องพยายามไปเรื่อยๆต่อความฝันไปเรื่อยๆอะไรนี้ใช่เรามีความคิดที่แบบว่าเบื่อไม่อยากทำแล้วก็มีบางส่วนมีเพราะว่ามันเยอะมันเหนื่อยอะไรนี้แต่ว่าพอจุดเปลี่ยนอย่างแบบเวทีใหญ่อย่างอเมริกาก็ทาเลนต์อย่างเงี้ยคืออยากรู้ก่อนเลยว่าความคิดในหัวความคิดแรกอะคืออะไรที่แบบว่าฉันจะไปเวทีนี้เพราะว่าเราก็คือเปิดหมวกไปเรื่อยๆเล่นดนตรีที่เราชอบมีไปรายการที่กรุงเทพบ้างเล็กน้อยแต่แบบอยู่ดีๆเฮ้ยเวทีอเมริกาก็ทาเลนต์มันเป็นเวทีใหญ่มากแล้วก็แบบมันใครๆก็สมัครได้หรอฉันมาจากประเทศไทยเวทีอยู่ที่อเมริกาแล้วแบบน่าจะมีเรื่องในหัวอะไรเยอะแยะมากเลยอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นแรกเลยที่แบบตัดสินใจว่าฉันอยากจะไปหรือว่าเห็นเวทีเนี้ยแล้วคิดยังไงคือที่หนูอยากไปอเมริกาก็ทันเล่นนะเพราะว่าอีกอย่างอ่ะมันหนูมีความฝันที่อยากเป็นศิลปินระดับโลกอยากออกทัวร์อะไรอย่างนี้ไงแล้วอเมริกาก็ทันเล่นก็ระดับโลกแล้วทีเนี้ยหนูก็ไปเห็นไปดูแบบช่องอเมริกาเขาจะนะว่านักแสดงเขาจะแสดงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบดูไปปุ๊บหุยมันรวมกับออเดียนซ์แล้วก็คณะกรรมการ4 ท่านที่แบบว่าดังมากๆแล้วเหมือนแบบบางคนก็แสดงได้ดีแต่คณะกรรมการยังไม่เลือกไม่ชูดไม่ยกมันยังไม่เพอร์เฟกต์อะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าลองคุยกับพ่อดูพ่อก็บอกว่ามันยากนะจะไปเหรอเธอจะไปเหรอแล้วหนูก็บอกว่าก็ไปตามความฝันหนูอะคือหนูก็อยากไปเล่นดนตรีอยากให้ทุกๆคนฟังอะอยากให้เขารู้ว่าทางเล่นของหนูมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เอ็นจอยหรือเปล่าไม่แล้วเราคิดไหมว่าแบบฝีมือเราถึงแล้วอย่างวันนั้นมันตอบไม่ถูกเลยแบบนี้มันมาได้รางวัลของ King Power ก่อนหน้านี้มีรางวัลใช่มันได้รางวัลนักดนตรียอดเยี่ยมของ King Power มันระดับประเทศเลยมันระดับประเทศเลยพอรับระดับประเทศแล้วมันน้อง
มาได้รางวัลนี้ไปคือนักดนตรียอดเยี่ยม outstanding ม แล้วพ่อก็ว่าทีนี้เราโอกาสเราจะเดินต่อแล้ว กุ้งอะ จะไปถึงนู่นแล้ว ใช่ ต้องไปแล้ว ต้อง ลอง ไป ดู แล้ว ต้องลองส่งคลิปดูแล้วแบบเนี้ย ก็คือแต่ว่าคือตอนนั้นคือน้องแพรวเนาะน้องแพรว น้องแพลวน้องเนเน่ น้องแพรวน้องเนเน่ไปเสิร์ชเจอก่อนหรือว่ายังไง ก็ไปเสิร์ชเจอก่อน แล้วก็มาบอกคุณพ่อว่าอยากไป ใช่อยากไป แล้วพอได้รับรางวัลอะไร outstanding ใน ของ King Power พ่อก็พูดถูกว่ามันอาจจะได้ไปต่อได้เดินไกลแน่อะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นรางวัลที่ยากoutstanding คือยากมากๆใช่ เอานั่นน่ะเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าแบบเราคิดว่าเราแบบโหฉันเก่งฉันเลิศฉันไปได้แน่ไหมคิดไหมพ่อคิดแล้วเราคิดไหม ก็คิดค่ะคิด คิดเราก็ต้องมีความมั่นใจหน่อยเนาะ คิดมั่นใจอยู่แล้วค่ะ คิด แล้วตอนวันที่ไปอยากรู้โปรเซสว่ามันแบบเฮ้ยมันยากไหมเผื่อแบบเพื่อนๆคนอื่นที่มีความฝันเหมือนเราแล้วเขาฟังอยู่แล้วเขาคิดว่าแบบการที่เราจะไปเวทีระดับประเทศโอ้ยเด็กตัวเล็กๆอย่างคนภูเก็ตอย่างฉันคงไปไม่ได้หรอกเราคิดว่าไงเราแบบแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยก็ถ้าอยากเป็นเหมือนหนูแบบอยากเป็นศิลปินเหมือนกันน่ะอย่างแรกสเต็ปแรกก็คือเราชอบสไตล์ตัวเองมันต้องให้มันเพอร์เฟกต์ก่อนเราชอบสไตล์ป๊อปสไตล์ล็อกสไตล์ R&B แจ๊สอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าเราชอบสไตล์ล็อกแต่เราไปเล่นป๊อปไม่ใช่นะเพราะว่านั่นมันเหมือนแบบมันไม่ฟิตกันน่ะมันไม่ฟิตกับสไตล์เราแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องเล่นตามที่สไตล์เราชอบสองก็คือซ้อมหนักซ้อมให้มันซ้อมไปเรื่อยๆพยายามไปเรื่อยๆซ้อมจนกว่าแบบเหนื่อยแต่ก็ยังซ้อมเพราะว่าเหมือนหนูซ้อมทั้งวันทุกวันไม่ว่าเหมือนเราจะไปโรงเรียนกลับมาก็ตั้งซ้อมใช่มาไปห้องดนตรีจับกีตาร์มาซ้อมอย่างเดียวมันจะวนลูปไปเรื่อยๆนั่นแหละมันจะทำให้การพัฒนาเรายิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆใช่แล้วพี่อยากรู้ว่าแบบอย่างเรายื่นสมัครอเมริกาก็Thailandอย่างเงี้ยเราแบบยื่นสมัครไปไงก็ตอนแรกเราถ่ายเป็นออนไลน์เนาะเราส่งไปกี่รอบพ่อ 3-4 รอบใช่เพราะว่ารอบแบบที่เราส่งไปบ่อยส่งทางอีเมลไงแล้วทีเนี้ยเราลุ้นแรกๆนะเราลุ้นว่าเขาจะตอบกลับมาไหมแล้วเขาตอบไหมไม่ตอบกลับมาเลยส่ง2 ที่เลยบริติชแล้วก็อเมริกาใช่บริติชนึงของอังกฤษใช่อเมริกาก็คือของ USA อังกฤษก็ไม่ตอบเลยไม่ตอบสักอเมริกาก็ไม่ตอบใช่ก็เลยแบบเราลองส่งอีกรอบนึงแต่ว่าน้องก็ควบคู่กับคลิปออนไลน์ไปด้วยไงคลิปออนไลน์ก็ควบคู่ไปด้วยแล้วส่งอีกรอบนึงคืออีเมลอีกเหรออีเมลทั้งนั้นนะครับอีเมลหมดพอส่งไปรอบที่3เขาตอบรอบที่3รอบที่4เขาเริ่มตอบแล้วเริ่มตอบว่าแบบผลงานของคุณก็ดีนะอะไรอย่างนี้คือเขาก็ไปดูแบบพวกโซเชียลของหนูเหมือนกันไงแบบ Instagram YouTube Facebook แต่ว่านี่สำคัญนะผลงานของคุณน่ะสำคัญมากมันดูดีไหมดูดีสำหรับรายการนี้ไหมอะไรอย่างนี้พอผ่านไปสักแต่ว่าอเมริกาก็Thailandเราส่งนี่มันเป็นเดือนไหมก่อนที่เขาตอบกลับเป็นเดือนทั้งนั้นแหละบางทีก็ข้ามไปเป็น 2-3 เดือนเขาก็ดูล่วงหน้าค่ะใช่พอเขาตอบกลับมาปุ๊บกระโดดทันทีเลยกรี๊ดไหมกรี๊ดมากใครเห็นก่อนหนูก่อนไงแต่ว่าการตอบมานี่ก็ไม่ได้ตอบว่าใช่แล้วนะคุณผ่านนะเขาจะบอกว่าไหนทำคลิปมาใหม่ที่คลิปนี้ยังไม่เข้าท่าแต่ว่าคุณอาจจะมีการถูกพิจารณาแล้วใช่นั่นแหละแต่แค่ตอบกลับมาก็กรี๊ดแล้วใช่ไหมก็กรี๊ดแล้วแค่ดีใจแล้วที่เขาได้ตอบกลับมาแล้วเราก็ทำตามที่เขาสั่งเราก็ทำปุ๊บเขาบอกว่าตัดสินใจคุณไปอเมริกาก็Thailandแต่คุณต้องมาโชว์ที่อเมริกาซึ่งคุณต้องทำวีซ่าก็คือพอเราแบบส่งอีเมลอะไรเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าคุณได้รับการคัดเลือกละรอบนี้ใช่คุณต้องไปอเมริกาแล้วไปถ่ายทำที่นั่นแล้วคุณแบบคุณเตรียมตัวยังไงคุณพร้อมไหมตอนนั้นน่ะหนูแบบยังอึ้งไงวางตัวไม่ถูกเราแบบเราต้องทำยังไงต่อวะคือมันไม่พร้อมอยู่แล้วแหละเพราะว่าจะไปได้ยังไงพ่อเดือนนึง 4-5 พันแบบนี้จะไปได้ยังไงพ่อยังหาเงินอยู่ใช่แต่ก็มันขนาดนั้นละหนูก็ต้องตัดสินใจซ้อมตลอดแล้วก็หาเพลงไปเรื่อยๆแต่ต้องมาทำแต่ว่าทำเป็นเวอร์ชันหนูไงใช่มันก็ยากตรงนั้นน่ะก็ทำไปเรื่อยๆอะไรแต่ว่าเปิดอยากรู้ว่าแบบอย่างความกังวลแรกพอเรารู้ปุ๊บว่าเราจะได้ไปเราดีใจแน่นอนแต่มันต้องมีความกังวลตามมาว่าแบบมันมีความกังวลอะไรยังไงบ้าง
ความกังวลที่แบบว่าเราทำสำเร็จไหมคณะกรรมการชอบไหมอะไรอย่างนี้ไหวไหมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งรายการเนี่ยคณะกรรมการเขาจะเข้าใจอยู่ตรงที่ออเดียนมากกว่าเพราะเขาจะดูจุดออเดียนว่าออเดียนมันอินจอยเปล่าว่าผู้ชมในห้องส่งเนี่ยเขาใช่คุณแบบทำให้ผู้ชมมัดใจผู้ชมในห้องส่งได้ไหมผู้ชมในห้องส่งเขาชอบเพอร์ฟอร์แมนซ์หรือว่าการแสดงของคุณหรือเปล่าใช่ไหมก็นั่นแหละเพลงที่หนูตัดสินใจที่ไปเล่นก็คือซอมบี้ก็คือเพลงแรกที่เราแบบซ้อมตอนสมัย7 ขวบดีเลยไหม ไม่แล้วทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้อ่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่นำตำนานแล้วทุกคนร้องได้อันนี้คิดแล้ว strategy ของเรา yes อันนี้เราวางแผนมาแล้ว yeah เข้าท่านะคิดมาแล้วใช่ไหมใช่แล้วก็สไตล์อะไรเมทัลหมดคิดมาแล้วเหมือนกันว่าฉันมัดใจทุกคนในห้องส่งได้แน่ใช่อันนี้ช่วยคิดกับคุณพ่อหรือว่าเรามีแบบมีทีมช่วยดูด้วยไหม2 คนทีมเท่ากับพ่อและลูกและแม่และพ่อและลูกและแม่และน้องใช่ไหมโอ้ยเลิศนะเลิศแล้วยังไงอ่ะเราก็พอถึงเวลาปุ๊บเราซ้อมอย่างเดียวก่อนที่จะไปนี่เราเตรียมตัวล่วงหน้าประมาณกี่เดือนก็ประมาณเดือนอยู่นะเป็นเดือนอยู่เป็นเดือนใช่เป็นเดือนอยู่แต่ก็ไม่ได้นานมากนะสำหรับแบบ1 เดือนคือไม่เยอะใช่ไม่นานเลยก็เตรียมตัว1 เดือนในระยะเวลา1 เดือนนั้นเราก็ต้องเรียนหนังสือไปด้วยใช่ไหมแล้วเราแบ่งเวลาในการซ้อมก่อนที่จะบินไปเนี่ยเราแบ่งเวลาในการซ้อมกับการเรียนยังไงอ่ะก็เวลาการเรียนเราก็เรียนปกติแต่การซ้อมกลับมาจากโรงเรียนซ้อมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงถ้ากลับมาจากโรงเรียนก็เริ่มจับก็5 โมงเย็นกว่าจนถึง3-4 ทุ่มแล้วก็ถึงเวลานอนก็เข้านอนแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็ลูปเหมือนเดิมทุกวันวนลูปไปเรื่อยๆก็มีวินัยนะวัยเด็กหายไปช่วงเวลาวัยเด็กหายไปใช่เป็นแปลว่าเป็นวัยเด็กอีกแบบเป็นวัยเด็กอีกแบบเราอาจจะแบบมีเวลาเล่นกับเพื่อนๆน้อยหน่อยแต่ว่าเรามีเวลาที่เราได้แบบไปพยายามกับค้นหาความฝันของเราใช่ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญใช่ค่ะถึงปุ๊บนี่ไปเวทีแล้วทุกคนอยากรู้แน่นอนเรื่องนี้มาถึงแล้วปึ้งยังไงเสื้อผ้าหน้าผมคีเอทเองเลยปะคีเอทโมเองค่ะ คือพอเขาออนแอร์ปุ๊บเพื่อนหนูทักมาบอกว่าเฮ้ยมึงดังแล้วนะเว้ยแล้วหนูอะไรนะไม่ขนาดนั้นหรอกเราก็แค่อเมริกาก็ทาเลนต์น่ะเราอาจจะดังที่จุดนั้นก็ได้ไม่ดังทั่วโลกหรอกเขาบอกว่าแกไปเปิด Facebook เถอะไม่รู้เลยใช่ไหมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเขาเอาคลิปเรามาลงวันไหนเราก็ไม่รู้ค่ะอันนี้คือมีคนส่งมาให้ต่อใช่ค่ะส่งมาหาหนูบอกว่าแกดังแล้วนะเพราะว่าพอเขาเปิด Facebook อะไรอย่างนี้เปิด TikTok เปิด Instagram ขึ้นแต่ฟีดหนูหมดเลยหนูแบบมันใช่เหรอเขาอาจจะแบบหยอกเล่นก็ได้สรุปไปดูปุ๊บจริงมันเต็มไปหมดเหมือนแบบทำให้แบบว่าหนูไม่อยากเล่นโทรศัพท์แล้วเห็นหน้าตัวเองมันเห็นแต่หน้าหนูอะไรอย่างนี้อุ๊ยคุณพ่อแต่เปิดดูรายการนะคือไปเข้าไปย้อนดูแล้วก็ดูหลายรอบด้วยพ่อเปิดก็ดูเหมือนกันป๊าก็ดูบอกเฮ้ยดูแล้วยังเด็กภูเก็ตคนนี้เก่งมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูนะคือวันนั้นที่เราขึ้นไปความภาคภูมิใจเพราะว่าไม่ใช่แค่ของเฉพาะคนภูเก็ตรวมถึงของคนไทยด้วยน้องพูดว่าน้อง from Phuket Thailand มันแบบมันฟังแล้วมันใจชื้นแบบเรามีเด็กไทยแล้วก็แบบเด็กภูเก็ตบ้านเราแบบไปถึงเวทีระดับโลกขนาดนั้นอันนี้ต้องแบบภูมิใจมากๆแล้วก็วันนั้นที่น้องโชว์คือเรามีความตื่นเต้นไหมมาก very nervous ใช่ไหมตื่นเต้นมากแล้วแต่ว่าเปิดเห็นพอน้องโชว์ตอนเข้าโชว์แบบเหมือนแบบองค์แม่ลงปึ้งเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบกลายเป็นอีกคนไปเลยหลายคนพูดอย่างนั้นใช่ไหมเพราะน้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะหนูยังไม่รู้ตัวเลยว่าอย่างนั้นเลยเหรอน้องจะเปลี่ยนไปเป็นคนละใช่ไหมภาษาบ้านเราก็องค์ลงแบบองค์ลงอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆทุกคนที่พูดว่าหนูจะแบบคนน่ารักหวานๆพอเลยขึ้นเวทีเล่นคนละคนเลยเหมือนแบบมีวิญญาณเข้ามาหนูยังไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วตอนเนี้ยหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะคิดอย่างนี้จริงๆหรอแบบจากคนธรรมดาเป็นแบบคนแบบจิตวิญญาณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
นิดนึงเรามีความตื่นเต้นไหมตอนที่เรากำลังจะเริ่มร้องว่าเราอาจจะทำพลาดหรือว่าทำไม่ได้หรือว่าช่วงเวลานั้นคือเราลืมไปเลยช่วงเวลานั้นน่ะในสมองหนูคิดในหัวหนูนะหนูคิดว่าเราอะทำได้นะเพราะว่าเราซ้อมมาเยอะขนาดนี้ทำตามที่เราซ้อมมาเลยอะแต่ว่ามันเพอร์เฟกต์กว่านี้อะไรอย่างนี้ก็เล่นไปก็ทำได้ดีคนเห็นเนี่ยออเดียนซ์ยืนแล้วตอนที่หนูเริ่มพูดเริ่มร้องเพลงถ้าสิ่งที่พ่อเห็นน่ะหนูจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าหนูไม่มองกรรมการหนูจะมองแต่ออเดียนซ์ก็กลัวไงแกก็จ้องอะไรเนี่ย4 คนเนาะแบบจ้องหนูเนี่ยเขาแบบพี่อย่าจ้องหนูเลยหนูกลัวแต่ว่าหนูอ่ะเห็นพ่ออ่ะเต้นแบบภูมิใจนั่งอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้ใช่พ่อก็บอกว่าท่อนที่หนูร้อง but you see it's not me it's not me หนูร้องแบบว่า but you see it's not me เนี่ยเขาก็เริ่มแบบเอาเธอบอกว่า everybody sing with me ไม่ใช่หรอท่านนั้นท่านหลังท่านหลังแล้วใช่ไหมท่านนั้นแหละคนจะเริ่มพึ่งหนักกว่าเดิมเลยร้องกระหึ่มทั้งห้องส่งพอจบปุ๊บทุกคนยืนปั๊บคุณพ่อน้ำตาไหลพรากคุณลูกก็แบบกระซึมคือตอนแรกหนูไม่ร้องไห้นะแต่พอหนูหันไปหาพ่อปุ๊บปึ้งน้ำตาคลอเลยใช่วันนั้นเรารู้สึกว่าแบบวินาทีนั้นเรารู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วไหมภูมิใจในตัวหนูมากภูมิใจมากว่าแบบเราทำได้เราทำให้ออเดียนซ์กับคณะกรรมการอ่ะอินจอยมากแต่ทุกคนอ่ะบอกว่าแพลอ่ะเนเน่ไม่ใช่แบบมาออดิชั่นนะนี่มันคอนเสิร์ตชัดๆเลยอะไรเนี้ยรู้สึกเหมือนกันไม่ได้รู้สึกว่าแบบน้องไปออดิชั่นอยู่รู้สึกว่าแบบเหมือนเราไปแบบเปิดคอนเสิร์ตอยู่ในโลกของเรากับคนดูเพราะว่าหนูอ่ะตอนก่อนที่จะเล่นอ่ะหนูอิมเมจินให้มันเป็นการเปิดหมวกของหนูให้คิดว่านี่เป็นการเปิดหมวกนี่เป็นการคอนเสิร์ตของหนูให้คิดอย่างนั้นถ้างั้นเวทีถ้างั้นการเปิดหมวกนี่ก็เหมือนเวทีที่เราแบบซ้อมมาหลายๆเวทีมากๆแล้วเนาะแบบเก็บประสบการณ์มาสุดยอดมากนี่ยังขนลุกอยู่เลยวันนี้ไปดูตั้งหลายรอบเมื่อวานก็ดูตั้งหลายรอบแบบมันดูแล้วมันแบบรู้สึกอิ่มอ่ะเนาะพ่อเนาะกินอะไรไม่ลงเลยมันคือความรู้สึกตรงนี้พ่อรู้สึกเยอะกว่าเพื่อนเลยพ่ออยู่ข้างเวทีเพราะว่าข้างเวทีได้เห็นหมดปฏิกิริยาของทุกคนพ่อเห็นคนอยู่ข้างบนปะใช่ดูหมดเพราะว่าเพลวบัดยูซีคนจะเริ่มร้องเริ่มเต้นแล้วเริ่มร้องเริ่มลุกเริ่มกรรมการก็เริ่มแสดงอาการแล้วพอก็ดูอยู่ตรงนั้นแหละมันคือมันปลื้มอ่ะปลื้มตรงนั้นแหละคนอยู่ในเหตุการณ์อ่ะค่ะแล้วพอหลังจากคลิปเผยแพร่ไปปุ๊บโอ้โหเป็นคนดังแบบดังกระหึ่มชั่วข้ามคืนแบบดังระดับโลกแบบโอ้โหเข้าไปดูคอมเมนต์ต่างชาติอะไรก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะมันไม่ใช่แค่คนไทยแบบในประเทศไทยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลายเป็นแบบไอดอลกลายเป็นแบบความสำเร็จของแบบความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเราเปลี่ยนไหมความรู้สึกไม่เปลี่ยนครับความรู้สึกไม่เปลี่ยนแต่ชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเอาไหนเริ่มจากน้องก่อนชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงที่เปลี่ยนเพราะว่าคนอ่ะจะมาขอสัมภาษณ์หนูเยอะมากเลยแบบว่าไม่มีเวลาว่างที่แบบว่ามันบีซี่อ่ะไม่เหมือนบีซี่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนเลยเพราะปกติอ่ะหนูจะแบบบีซี่เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเปิดหมวกสรุปพอออนแอร์แล้วคลิปไวรัลขนาดนี้ไม่ว่างเลยไม่ว่างจันทร์ถึงอาทิตย์โนเป็นไงเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันดังละหรือยังหรือว่าเรายังแบบเป็นน้องแพรวคนเดิมเป็นน้องแพรวคนเดิมหนูยังคิดอย่างนั้นอยู่เพราะว่าหนูก็ยังไม่รู้ไงว่าเราดังแล้วเหรอหนูยังถามเนี่ยยามเลยว่าเราดังยังอ่ะเราดังแล้วเหรอขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ใช่จริงๆครับนอนคิดกลางคืนยังนอนถามกันอยู่เลยแบบว่านี่เราฝันไปไหมใช่นี่เราฝันไปไหมจริงครับยังนอนถามกันอยู่เลยพ่อแม่ลูกยังนอนคุยกันนี่เราฝันไปหรือเปล่าตอนแรกหนูนึกว่าแบบอาจจะแค่ประเทศไทยสรุประดับโลกก็งงมากนี่คือความนี่แบบหนูยังนอนเนี่ยตอนนี้หนูยังฝันอยู่หรือเปล่าอะไรนี้ว่าแบบเราดังแล้วหรออะไรนี้แต่ว่าหนูไม่ได้คิดว่าแบบเอ้ยดังแล้วนะอะไรนี้แบบปล่อยไปเลยเราดังแล้วเราทำอะไรก็ได้ไม่หนูยังคิดว่าหนูยังไม่ดังแต่ว่ายัง
ไม่ใช่อ่ะยัง เรายังต้องพัฒนาตัวเอง ใช่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เรายัง ค่ะ ต้องแบบเป็นคนเดิมที่ ใช่ครับ ยังมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม ใช่ อยู่ ใช่ ใช่ไหม ถูก ยังต้องเป็นคนเดิมที่แบบมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ครับ กับคนอื่นอยู่ ใช่ถูก อันนั้นสำคัญที่สุด เออสำคัญทุกวันตอนนี้ก็ยังมองเห็นนะ ใช่ คือแปลว่าแบบความน่ารักของน้องมาจากคุณพ่อกับครอบครัวด้วย ใช่ครับขอบคุณครับ ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมครอบครัวนี่เป็น ใช่ค่ะ พื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย ใช่ค่ะ แล้วยังไงเชื่อว่าแบบหลายๆคนน่ะอยากรู้อยากติดตามไม่รู้พูดได้มากน้อยแค่ไหนเวทีอเมริกาเราก็ทะเลเราไปรอบเนี้ยเป็นรอบแรกใช่ไหม ใช่ค่ะ 4 yes 4 yes เรียบร้อย ใช่ค่ะ แล้วรอบถัดไปทุกคนตื่นเต้นอยากรู้มากว่าแบบเฮ้ยเราจะติดตามได้ตอนไหนแล้วก็เตรียมตัวเสร็จแล้วยังแล้วแบบเราเล่าให้ฟังได้ประมาณไหนบ้างไหม คือเอาจริงๆนะหนูอ่ะได้ผ่านเข้ารอบ อืม ต่อไปแต่ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ยังไง ใช่ อ๋อต้องรอเขาบอกก่อน ใช่ไม่รู้เลย คือเรารู้ได้แค่นี้ อืม หลังจากนั้นไม่รู้อันนี้คือไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลย เขาก็พยายามเก็บความ ใช่ ลับของราย ใช่ กา ครั ร บ ใช่ค่ะ ถ้างั้นก็แต่แน่ๆก็คือยังไงก็ต้องเตรียมความพร้อม ใช่ ในรอบ ครับ ถัดไป ช่วงนี้ก็คือยังอยู่ภูเก็ตอยู่ ครับ ใช่ แบบเผื่อแฟนๆภูเก็ตแบบเฮ้ยอยากเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนๆภูเก็ตอยากเจอต้องไปเจอที่ไหน ตลาดท้ายรถนาคา ยั ยัง เหมือนเดิม เหมือนเดิมที่ ใช่ หนูเปิดหมวกอ่ะ ใช่ อยู่ที่เดิมเหมือน ที่ เดิ เดิม ม ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 1 ทุ่ม 1 ทุ่มเจอแน่ เจอแน่ล็อกชา อันนี้คือเสาร์อาทิตย์แล้ว ค่ะ พี่เห็นแบบเหมือนน้องมีเล่นกับวงด้วยหรือเปล่า มีค่ะ มีเล่นกับวงวันไหนนะคะ ทุกวันเสาร์ เล่นกับวงทุกวันเสาร์แล้วมี ใช่ เล่นคนเดียวไหม มีค่ะเล่นทุกวันอาทิตย์ อ๋อเล่นกับวงทุกวันเสาร์เล่นทุกวันอาทิตย์ ใช่ เอาพออย่างนี้แอบถามแล้วเราไปเด่นไปดังแล้วเพื่อนๆในวงเขาแบบเฮ้ยยังไงเธอเด่นเธอดังแล้วเธอแยกวงหรือเปล่า ไม่ค่ะ ก็วงอ่ะมันก็สนุกนะ อืม แล้วแบบ เพื่อน แล้วแบบเด็กๆอ่ะเขาเด็กจริงเขาแบบอายุ12 15 อืม อายุ2คนเนี่ยเขาอ่ะคอยเป็นกำลังใจหนูมาตลอด อืม จริงเด็กน่ารักมาก อืม คือเอาจริงๆเราพูดอย่างนี้เลย เหมือนเป็นแบบครอบครัวในวงนะเป็นแบบน้องชายอะไรอย่างนี้ อืม เหมือนหนูเป็นพี่สาวอะไรอย่างนี้ไง ทุกคนก็ ใช่ ซัพพอร์ตใช่ไหม ซัพพอร์ตมาตลอด อืมวงการดนตรีก็มีอะไรน่ารักเนาะ ใช่ ทีเนี้ยอยากรู้ว่าตั้งแต่เราเด็กจนเราโตเราไปซุปเปอร์เทนไปอเมริกาก็ทาเลนต์อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบสิ่งไหนที่หรือว่าเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงมากที่สุดจนถึงตอนนี้ ตอบไงวะ ก็อันนี้แหละอเมริกาก็ทาเลนต์นี่แหละมันไม่อันใหญ่ มันก็ ไม่ใช่ จริงอ่ะนาฬิกาอะไร หรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราก็แบบจะรักษาตัวตนของเราอันนี้ไว้แบบไม่ให้หายไปถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะเด่นจะดังหรือว่าจะแบบเป็นคนธรรมดาก็ตาม ใช่ ใช่ค่ะ ก็ ก็ เป็นร็อกสตาร์ ตลอดจะเป็นล็อกอย่างเดียวเลยแบบว่าอยากจะสร้างผลงานเพลงของหนู เพราะว่าตอนนี้ทำอยู่แต่งเพลงอยู่ นี่อันนี้เป็นคำถามที่อยากจะถามเลยนะ ถามเลยค่ะ คือเอาเดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยวความเป็นล็อกเราพูดความเป็นล็อกก่อนว่าเราอยากจะรักษาไว้ตลอดยังไง อยากเป็นชาวล็อกอยากให้ทุกคนแบบอินจอยกับเพลงแบบล็อกของหนูมากๆ แล้วก็คือหนูอะอยากเล่นแต่เพลงล็อกอะไม่ได้ชอบแบบไม่ได้หมายถึงว่าแบบไม่ชอบเพลงป๊อปอะไรเนี่ยก็ชอบเลยแต่ว่ามากสุดคือเมทัลเฮฟวี่เมทัลอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเท่ มันเท่เราอยาก มีโซโล่ต่างๆ แล้วแบบว่ากีตาร์ร้องเพลงอ่ะ มันก็ดูเท่กว่าเดิมเลย ใช่ ก็เลยว่าอยากเป็นสาวล็อก แล้วก็ระดับนานาชาติระดับโลกเลยค่ะ อยากมีทัวร์เป็นของตัวเอง ใช่ อยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอยากทัวร์เลยทัวร์ระดับโลกเลย ใช่ แล้วเมื่อกี้ที่พี่จะถามต่อก็คือ พี่เห็นเราแบบ cover เพลงคนอื่นมาเยอะ แล้วก็ ค่ะ ความฝันเราเนี่ยอยากเป็นศิลปิน ใช่ค่ะ ทีนี้เราแบบมีเพลงเป็นของตัวเองไหม ตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะ กำลังทำอยู่ ใช่ ก็คือยังไม่มีหมายถึงว่ายังไม่ได้ออนออกมา แต่ว่ากำลังเริ่มทำอยู่ถูกต้องไหม มันจะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงกีตาร์โซโล่อย่างเดียวเลยไม่มีแบบร้องเพลง มันเป็นชื่อเพลงว่า real verse ซึ่งเพลงนี้มันหมายถึงว่า ธรรมชาติไม่แบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคือแบบ อยู่แต่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ real verse ก็เลยแบบสามารถไปฟังได้ใน YouTube Nene Royal นะ real verse ขายของเดี๋ยวขึ้นช่องให้น้องด้วยแล้วเพลงที่กำลังทำอยู่นี้มีเนื้อร้องไหม มี เสร็จเมื่อไหร่ไม่บอกความลับ เสร็จเมื่อไหร่ไม่บอกค่ะ soon coming soon coming soon ค่ะ coming soon ติดตามชมได้ใน
Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ ช่อง all platform so my page is called Nene Royal so you guys can follow all my platform thank you very much เอ้ย ภาษาไทยด้วยสิ อุ้ยลืมเลย ก็ ก็ทุกคนสามารถติดตามหนูได้ช่อง Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube นะคะชื่อเพจว่า Nene Royal นะคะทุกแพลตฟอร์มเลยติดตามหนูด้วยนะโอเคก็วันนี้เนี่ยรู้สึกแบบขอบคุณมากๆแต่ว่าคำถามสุดท้ายที่อยากถามคุณพ่อนะว่าแบบเปิดว่าหลายๆครอบครัวก็คิดว่าแบบเราอาจจะไม่ได้มีแบบมีทุนทรัพย์หรือว่ากำลังในการซัพพอร์ตลูกมากพอเปิดอยากให้คุณพ่อฝากแบบอาจจะแบบถึงผู้ปกครองคนอื่นๆว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอเราสามารถแบบส่งให้ลูกเราไปถึงความฝันนะได้ยังไงบ้างครับพ่อเป็นคนโชคดีนิดหนึ่งตรงที่ว่าเรารู้จักคำว่าเปิดหมวกนั่นคือทุนทรัพย์ที่ว่าลูกก็ทำมาโดยตัวเองอันนี้คือพ่อโชคดีกว่าเพื่อนละโชคดีมากแต่การที่ว่าจะให้ลูกไปที่ไกลๆโดยการที่ว่าถ้าเรามีทุนอยู่แล้วโอเคใช่ไหมแต่ถ้าเหมือนกับบ้านเหมือนน้องเนเน่มันก็ต้องสู้กันหน่อยสิ่งสำคัญคือเขาต้องหาด้วยตัวของเขาเองได้เรื่องทุนเรื่องอะไรนี้เขาต้องคือเขาหาด้วยตัวของเขาเองได้พ่อเคยฝันตอนที่เขาเรียนอยู่บางเหนียวพ่อจะให้เขาพ่อจะทำให้เขาเป็นนักเรียนดีเด่นได้โดยการที่ว่าพ่อจะให้เขาเล่นเปิดหมวกแล้วก็เก็บเงินสะสมตอนจบม.6 แต่บังเอิญมาเจอโควิดพอมาเจอโควิดต้องหยุดโควิดไปประมาณเกือบปีก็ต้องแบบมีการคิดเป็นระบบแล้วอย่างของเราฝากหน่อยช่วงท้ายแล้วฝากถึงแบบเพื่อนๆน้องๆที่แบบว่าเฮ้ยเรามีความฝันแต่ว่าเขามีความฝันเหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะแบบกล้ากลัวๆหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเดินตามฝันยังไงดีแบบเรามีคำแนะนำอะไรให้กับแบบพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆบ้างก็อยากจะพูดว่าอยากมีความฝันของเป็นตัวเองก็แบบอย่าไปกลัวทำไปเลยคือแบบพยายามต่อไปมั่นใจในตัวเองแล้วก็เหมือนแบบสมมติศิลปินก็ซ้อมมั่นใจพยายามแล้วแบบการแบบไปออกเล่นแสดงสดไม่ต้องไปอายมันเราโชว์ความสามารถแค่นั้นเองก็ได้ให้ออเดียนซ์มันแบบดีให้แบบออเดียนซ์อินจอยเพลงของเราอะไรอย่างนี้คือแล้วก็อีกอย่างทุกอาชีพเลยอยากต่อความฝันแบบเหมือนแบบหาเงินเก็บตังค์อะไรนี้ก็ทำไปเลยอย่าไปอายอะไรนี่ทำงานไปเรื่อยๆก็อย่าไปท้ออย่าไปยอมอย่าไปกลัวประมาณนั้นแหละค่ะใช่หาตัวเองให้เจอก่อนท้ายที่สุดแล้วอยากรู้ว่าชื่อเนเน่มาจากไหน อันนี้ไม่ถามไม่ได้นี่น้องแพรวเนาะเราชื่อน้องแพรวใช่ไหมใช่ชื่อน้องแพรวค่ะแล้วเนเน่เนี่ยมาจากไหนเนเน่มาจากที่ชาวต่างชาติทุกคนที่พูดเรียกชื่อหนูไม่ได้แพรวหรอจริงแล้วหนูก็เลยแบบว่าแบบเหมือนแบบคุณพูดว่าพริ้วพราวพาวเพลวคือเพลวอะไรเนี่ยเขาก็แบบยัง pronounce ไม่ได้ก็บอกว่าต้องมีอังกฤษแล้วก็เลยชื่อเนเน่เพราะมันเป็นชื่อน่ารักชื่อคิดเองตั้งเองใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น Royal เนเน่ Royal มันเป็นชื่อมาจากตลาดเพราะว่าแรกๆเป็นเจ้าฟ้าคือตลาดเราจะเป็นชื่ออะไรเงี้ยตลาดเจ้าฟ้าวาไรตี้ใช่แล้วตอนนั้นแรกๆฉายาชื่อว่าแพรวเจ้าฟ้าซึ่งไอ้เจ้าฟ้าใช่แต่เราก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเนเน่ชาวฟ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก็เลยแบบว่าเป็นเนเน่โรยัลชื่อฉายาโอเคเอาสุดท้ายจริงๆแล้วเพราะว่ากำลังคิดว่าแบบการที่จะไปเวทีใหญ่ได้เรื่องการเรียนภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งสำคัญมากใช่ไหมสำคัญมากคิดว่าอันนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบเหมือนเป็นทางลัดด้วยซ้ำแล้วก็เป็นอีกทางนึงที่ต่อยอดรวมไปถึงแบบการเสริมสร้างความมั่นใจด้วยใช่ไหมฝากถึงเพื่อนๆหน่อยว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญยังไงในการแบบไปต่อยอดอนาคตของเราก็ภาษาอังกฤษมีความสัมพันธ์ที่เราสามารถคุยกับชาวต่างชาติได้ง่ายขึ้นสื่อสารได้ง่ายมากแล้วก็เวลาแบบทำงานบางทีเราก็ใช้ภาษาอังกฤษไปพรีเซนต์อะไรอย่างนี้แล้วแบบใช้คำยากๆมันดีนะเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าแบบเราไปใช้คำพูดภาษาอังกฤษเรามีความรู้ภาษาต่างประเทศใช่มีความรู้ภาษาต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบมันสำคัญที่ต้องมีภาษาอังกฤษนี่แหละสำคัญที่สุดใช่การเรียนของเราตอนนี้โอเคไหมโอเคค่ะพูดได้อย่างมั่นใจว่าผ่านได้ไปได้ดีค่ะใช่โอเคมากโอเคมากค่ะการเรียนโอเคมาก
ความฝันตอนนี้ก็กิจกรรมที่เราทำก็โอเคมากมีความสุขจริงๆก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันเนาะใช่ค่ะค่ะโอเคก็วันนี้นะคะขอบคุณคุณพ่อขอบคุณมากจริงๆอุตส่าห์แบบว่าหาคิวมาให้แล้วก็ขอบคุณน้องแพรวหรือว่าแบบเนเน่ของเรานะคะพี่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามผลงานของน้องต่อไปเสมอขอให้น้องแพรแบบยังเป็นคนน่ารักคนเดิมแบบนี้ต่อไปแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนในประเทศเราเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้น้องอย่างแน่นอนขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะเอาวัดหน่อยท่อนไหนดีสักท่อนสิโชว์พลังเสียงแบบสักท่อนที่แบบพี่ไม่โดนลิขสิทธิ์อ่ะก็ต้องเป็นซอมบี้แหละวักซอมบี้ไปท่อนวักWhat's in your head